มีร้านเก๋ๆนะเป็นร้านกาแฟชื่อร้านคู่ของเดี๋ยวเจอกันครับร้านนี้ปักหมุดไว้ก่อนยายแกยังไม่ไหวโทรโรงพยาบาลเยอะยายกยาโชว์หน่อยโอ้นี่ยายก็เป็นคนรุ่นนี้แล้วเยี่ยมเลย ยายยิ้มหน่อยนะสาวโอ้โหปลาติดเลยครับแย่เต็มเลยฮะน่านี่ฮะวิถีคนริมคลองบางปลานี่45ตัวแต่15ปลาไม่ใช่ประตูนู้นเจ๋งมากได้ไหมยอนี้ครับดูดิฮะปลาโอ้โหเยอะแยะเลยนี่เป็นปลาธรรมชาตินะครับปลาธรรมชาติที่ยังหาได้นะครับเป็นวิถีชุมชนฮะวิถีประมงน้ำจืดก็ยังดีได้ก็ได้ปลายก1 ครั้งได้1 ตัวนี่ถ้าวันหนึ่งยก1,000 ครั้งนี่คงจะประมาณ1,000 ตัวก็มีความสุขครับอยู่กับน้ำน้ำก็ไปแรงอยู่นะหลังเนี่ยไม่ดีอย่างเดียวว่าสภาพร่างกายอยู่กับเรือมาตลอดชีวิตอันนี้ไล่ปลานะครับตีไล่ปลาให้ปลาวิ่งเข้าไปติดตะข่ายคนนี้ชื่อลุงชูคลองวางปลา